ที่วัดโซเกนจิของญี่ปุ่นเนี่ยได้มีแขนปริศนาที่คล้ายกับแขนของกัปปะมันถูกเก็บเอาไว้อย่างแน่นหนาไม่เคยเปิดให้คนภายนอกเข้าไปดูและแม้ว่าทางวัดจะไม่เคยออกมายืนยันว่าแขนนี้มาจากไหนใช่แขนกัปปะของจริงหรือเปล่าแต่มีเรื่องเล่าตำนานอยู่เรื่องหนึ่งครับที่มีความสอดคล้องกันนี้นั่นก็คือเรื่องของซามูไรคนหนึ่งที่ได้ต่อสู้และตัดแขนของกัปปะมาได้และบางทีแขนที่อยู่ในวัดโซเกนจิมันอาจจะเป็นแขนเดียวกันกับเรื่องเล่านี้แต่ก็ไม่ได้มีบันทึกเอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจนว่าเรื่องเล่านี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่มันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าปากต่อปากกันเท่านั้นคล้ายๆกับพวกผีกระสือผีปอบทางฝั่งของบ้านเราเนี่ยแหละครับที่แทบจะไม่มีใครพบเห็นของจริงเลยแต่ทุกคนก็รับรู้ตรงกันว่าผีแบบนี้คือผีปอบผีแบบนี้คือผีกระสืองั้นเรามาฟังเรื่องของซามูไรผู้ต่อสู้กับกัปปะกันเลยครับว่ามีเรื่องราวเป็นยังไงกันบ้างที่ชายป่าติดกับที่ดินของตระกูลนักรบแห่งหนึ่งมีหนองน้ำผืนใหญ่ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหนองไร้เงาเพราะมันเป็นหนองน้ำที่มืดสนิทแม้แต่แสงจันทร์เต็มดวงก็แทบจะไม่มีเงาปรากฏออกมาให้เห็นมันเป็นหนองน้ำที่นิ่งราวกับว่าเป็นกระจกสีดำชาวบ้านเชื่อกันมาแต่โบราณว่าหนองน้ำแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของกัปปะตัวหนึ่งที่ดุร้ายมากมันเคยลากม้าของชาวนาลงน้ำจมหายไปทั้งตัวเคยดึงเอาเด็กเลี้ยงวัวคนหนึ่งที่เข้าใกล้ขอบสระจนไม่มีใครพบเห็นเด็กคนนั้นอีกคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านก็ต่างเตือนลูกหลานของตัวเองไว้เสมอว่าอย่าเข้าใกล้หนองน้ำนี้เด็ดขาดแต่ถ้าว่ามีอยู่คืนหนึ่งซึ่งเป็นคืนเดือนมืดม้าศึกของตระกูลนักรบตัวหนึ่งได้หายไปอย่างปริศนานักรบหนุ่มแห่งตระกูลตัดสินใจออกตามหามันด้วยตัวเองเขาถือดาบยาวเดินเลาะไปตามขอบหนองน้ำด้วยแสงคบไฟเพียงดวงเดียวจนกระทั่งได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อมผิดจังหวะจากกลางหนองราวกับว่ามีบางสิ่งกำลังเคลื่อนตัวอยู่ภายใต้ผิวน้ำมืดสนิทนั้นทันใดนั้นเองเงามืดล่างเล็กก็พุ่งขึ้นมาจากน้ำพุ่งจู่โจมขาของเขาอย่างรวดเร็วแขนยาวของมันลัดข้อเท้าของนักรบไว้แน่นมันพยายามจะลากนักรบลงสู่ผิวน้ำดำมืดนั้นนักรบทรงตัวไม่ให้ล้มแล้วสะบัดดาบลงไปที่แขนของมันจนขาดเสียงร้องของมันแหลมดังก้องไปทั่วหนองเป็นเสียงที่ไม่มีใครในหมู่บ้านเคยได้ยินมาก่อนครึ่งหนึ่งคล้ายกับเสียงเด็กอีกครึ่งหนึ่งคล้ายกับเสียงของกบยักษ์กำลังครวญครางแขนข้างหนึ่งของมันหลุดขาดติดกับข้อเท้าของนักรบส่วนตัวมันก็กระโดดหายลงไปในหนองน้ำมืดนั้นเหลือไว้แต่คราบเลือดสีเข้มลอยกระจายอยู่เต็มผิวหนองน้ำจากนั้นนักรบก็รีบเก็บแขนของมันกลับบ้านด้วยอาการตัวสั่นตลอดทางเพราะแม้ว่าแขนของมันจะขาดไปแล้วแต่ว่านิ้วทั้ง5ของมันก็ยังกระตุกเป็นระยะราวกับว่ายังมีชีวิตอยู่บางส่วนตระกูลของนักรบเก็บแขนนั้นไว้ในกล่องไม้ปิดผนึกแน่นหนาและตั้งแต่นั้นมาทุกๆคืนที่พระจันทร์ขึ้นสูงสุดจะมีเสียงของใครบางคนมาเคาะประตูบ้าน3 ครั้งเสมอไม่มีใครกล้าออกไปดูเพราะทุกครั้งที่มองผ่านช่องหน้าต่างจะเห็นเพียงรอยเท้าเปียกชื้นทอดยาวจากขอบรั้วไปจนถึงหน้าประตูแล้วก็วกกลับออกไปไม่มีร่างกายใดๆปรากฏให้เห็นจนกระทั่งในคืนที่7เสียงเคาะประตูที่เคยดังทุกคืนมันก็หายไปแต่กลับเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบเบาๆแทรกผ่านช่องประตูเข้ามาแทนมันเป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจแต่ว่านักรบกลับรู้สึกได้ว่าเสียงนั้นมันก็คือเสียงวิงวอนของกัปปะที่มาขอแขนคืนนักรบตัดสินใจออกไปยืนที่ขอบรั้วพร้อมกับถือกล่องไม้ที่มีแขนอยู่ข้างในทันใดนั้นร่างเล็กๆที่แขนขาดข้างหนึ่งก็ค่อยๆออกมาหาเขาดวงตากลมโตของมันเปียกช่ำราวกับกำลังร้องไห้มันไม่ได้จู่โจมหรือคิดจะทำร้ายเขาเลยแม้แต่น้อยแต่กลับพยายามสื่อสารให้นักรบเข้าใจมันสัญญาว่าถ้าหากได้รับแขนคืนมันจะสอนวิชาการต่อกระดูกและการรักษาบาดแผลอันลึกลับที่มนุษย์ไม่มีทางรู้ให้กับตระกูลของเขาสืบทอดไปชั่วลูกชั่วหลานและจะไม่มีวันกลับมาทำร้ายคนในตระกูลหรือคนในหมู่บ้านนี้อีกตลอดไปนักรบตัดสินใจยื่นกล่องไม้คืนให้กัปปะตัวนั้นแล้วมันก็ทำการต่อแขนของตัวเองกลับเข้าที่เดิมก่อนที่จะโค้งคำนับแล้วหายเข้าไปในความมืดหลังจากนั้นตระกูลของนักรบก็กลายเป็นที่รู้จักในเวลาต่อมาว่าเชี่ยวชาญวิชาแพทย์แผนโบราณด้านกระดูกและข้อต่อไม่มีใครรู้ได้ว่าตระกูลนี้ไปเรียนมาจากไหนมันถูกสืบทอดต่อคนในตระกูลรุ่นสู่รุ่นโดยไม่เปิดเผยให้คนภายนอกรู้ทุกๆปีในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงขึ้นสูงสุดลูกหลานของตระกูลนี้จะมีธรรมเนียมวางแตงกวาไว้ขอบรั้วบ้านเพื่อรำลึกถึงข้อตกลงเก่าแก่ที่กัปปะเคยให้ไว้ซึ่งเรื่องราวของซามูไรผู้นี้ก็ถูกเอาไปสร้างเป็นภาพยนตร์หรือการ์ตูนหลายๆเรื่องอย่างเรื่องครูกัปปะน้อยเพื่อนรักที่ครอบครัวกัปปะของครูนั้นพยายามจะเข้าไปเจรจากับซามูไรคนหนึ่งแต่กลับถูกซามูไรฟันแขนขาดแล้วซามูไรผู้นั้นก็เก็บแขนของกัปปะเอาไว้สืบทอดกันรุ่นสู่รุ่นและก็ไม่รู้ว่าแขนของกัปปะที่ถูกเก็บไว้ในวัดเซนโกจินั้นจะใช่แขนเดียวกับตำนานเรื่องเล่านี้หรือเปล่าจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้นอกจากเรื่องราวของซามูไรที่เคยต่อสู้กับกัปปะแล้ว
ในโลกความจริงก็ยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่มีคนลือกันว่าเคยพบเห็นกับปะตัวเป็นๆปรากฏตัวออกมาให้เห็นแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานพิสูจน์หรือยืนยันได้ชัดเจนแต่ผู้คนที่เคยพบเห็นต่างลือเป็นเสียงเดียวกันว่ามันคือกับปะตัวจริงและผมก็ได้รวบรวมเหตุการณ์เหล่านั้นมาให้ฟังกันครับเหตุการณ์แรกก็ต้องย้อนกลับไปในปี 1801 รุ่งเช้าของวันหนึ่งริมแม่น้ำใกล้เมืองมิโตะชาวประมงกลุ่มหนึ่งลากแหขึ้นมาจากน้ำตามปกติแต่ในครั้งนี้มันกลับมีน้ำหนักที่ผิดปกติหนักเกินกว่าปลาทั้งฝูงที่เคยจับมาจนเชือกเกือบจะขาดและเมื่อดึงแหขึ้นมาพ้นผิวน้ำสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นกลับไม่ใช่ปลาแต่มันคือกับปะที่สูงประมาณ1 เมตรน้ำหนักราวๆ8 กิโลก่อนที่ในสุดท้ายชาวประมงจะตัดสินใจปล่อยมันกลับคืนสู่แม่น้ำไปเหตุการณ์ต่อมาเกิดขึ้นในเดือนมิถุนาปี 1840 ที่หนองน้ำแห่งหนึ่งในจังหวัดยามากาตะเป็นสถานที่เล่นของเด็ก2 คนในหมู่บ้านจนกระทั่งบ่ายวันหนึ่งในเดือนมิถุนาเสียงกรีดร้องของพวกเขาก็ดังก้องมาจากทางทิศหนองน้ำพอชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงพากันตามไปดูสิ่งที่พวกเขาเห็นก็ทำให้หยุดชะงักทันทีเพราะมันคือกับปะแต่ว่าเป็นกับปะที่รูปร่างแปลกประหลาดไม่ตรงกับในตำนานที่พวกเขาเคยรู้จักคอของมันยาวเกินกว่าสัดส่วนของตัวมันซะอีกและที่หลังของมันก็มีปีกกลางออกมากำลังวิ่งไล่เด็กทั้ง2 คนอยู่ริมหนองน้ำชาวบ้านรีบเข้าไปช่วยเหลือเด็กๆเอาไว้ส่วนกับปะตัวนั้นก็ดำหายลงไปในหนองน้ำอย่างรวดเร็วด้วยความหวาดผวาของชาวบ้านพวกเขารวมตัวกันเพื่อขุดระบายน้ำในหนองออกมาทั้งหมดเพื่อทำให้กับปลาที่หลบซ่อนตัวอยู่ในหนองนั้นไม่มีที่อยู่แต่ก็ไม่ได้มีบันทึกเอาไว้ว่าพอน้ำแห้งแล้วกับปลาตัวนั้นปรากฏตัวออกมาให้เห็นอีกหรือเปล่าส่วนเหตุการณ์ต่อมาเกิดขึ้นในฤดูใบไม้ร่วงปี 1877 ที่นอกชายฝั่งเมืองคาโมงาวะจังหวัดชิบะชาวประมงในละแวกนั้นเล่าว่าเขาได้พบเห็นกับปะตัวหนึ่งเดินขึ้นมาจากทะเลมันมีขนอยู่บนศีรษะและมีกระดองอยู่ที่หลังแต่อย่างไรก็ตามไม่ได้มีบันทึกอะไรมากมายเกี่ยวกับคำพูดของชาวประมงคนนี้เหตุการณ์ต่อมาเกิดขึ้นเมื่อปี 1970 ตำรวจ2 นายในชนบทแถบหนึ่งของญี่ปุ่นได้เจอเข้ากับบางสิ่งริมถนนตอนพบค่ำเจ้าตัวนั้นมันหมอบอยู่ตรงขอบของถนนขนาดตัวพอๆกับเด็กอนุบาลและเมื่อพวกเขาเข้าไปดูใกล้ๆก็ปรากฏว่าสิ่งนั้นไม่ใช่เด็กแต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่หน้าตาคล้ายกับลิงผสมกับกบซึ่งมันก็ตรงกับรูปร่างลักษณะของกับปะก่อนที่มันจะลุกขึ้นยืนแล้ววิ่งด้วย2 ขาข้ามถนนไปยังพุ่มไม้แล้วหายตัวไปอย่างรวดเร็วส่วนเหตุการณ์พบเห็นกับปะครั้งต่อมาเกิดขึ้นในเดือนเมษายนปี 1974 ที่เมืองโทโนะจังหวัดอิวาเตะแถวลำธารเขตซึกิอิโมอิจิมีคนพบเห็นกับปะขนาดเล็กสูงราวประมาณ60 เซนติเมตรปกคลุมด้วยขนหนาทั้งตัวราวกับสัตว์ป่าซึ่งคนที่เห็นมันก็ยืนยันอย่างชัดเจนว่ามันคือกับปะไม่ผิดแน่เหตุการณ์พบเห็นกับปะครั้งต่อมาเกิดขึ้นในเดือนสิงหาปี 1985 ชายคนหนึ่งในจังหวัดนางาซากิเขาได้เดินผ่านพื้นที่ริมน้ำแห่งหนึ่งในค่ำเดือนสิงหาอากาศชื้นหนักและเงียบผิดปกติจนกระทั่งสายตาของเขาได้ปะทะเข้ากับร่างเล็กที่หมอบอยู่ไม่ไกลร่างนั้นมีลักษณะที่ตรงกับปะทุกประการก่อนที่มันจะหายวับเข้าไปในความมืดอย่างรวดเร็วสิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้แตกต่างจากคำบอกเล่าปากเปล่าทั่วไปนั่นคือหลักฐานทางกายภาพที่ยังหลงเหลืออยู่บนพื้นดินมันคือรอยเท้ารูปสามเหลี่ยมประหลาดที่ยาวประมาณ20 เซนและกว้าง10 เซนรูปร่างของมันไม่ตรงกับสัตว์ชนิดใดที่พบเห็นได้ตามพื้นที่นั้นมันทอดยาวจากจุดที่ชายคนนั้นยืนอยู่ตรงดิ่งไปยังผิวน้ำแล้วหายไปและเหตุการณ์สุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อปี 1998 เย็นวันธรรมดาวันหนึ่งของจังหวัดอิบารากิครอบครัวหนึ่งพาสุนัขออกไปเดินเล่นตามปกติที่ริมบึงใกล้บ้านอากาศในตอนนั้นเย็นสบายไม่มีสัญญาณผิดปกติใดๆเกิดขึ้นจนกระทั่งสุนัขของพวกเขาเริ่มเห่าเสียงดังใส่ผิวน้ำอย่างต่อเนื่องขนของมันตั้งชันไปทั้งตัวไม่ยอมขยับเข้าใกล้ขอบบึงและเมื่อทุกคนหันไปมองตามทิศทางที่สุนัขเห่าผิวน้ำที่เคยนิ่งก็เริ่มกระเพื่อมเป็นวงกลมเล็กๆก่อนที่ร่างสีเขียวจะค่อยๆโผล่หัวขึ้นมาพ้นจากผิวน้ำอย่างช้าๆมือทั้ง2 ข้างของมันมีพังผืดเชื่อมระหว่างนิ้วอย่างชัดเจนใบหน้าแบนยื่นออกมาคล้ายจะงอยปากดวงตาของมันจ้องมองมาที่ครอบครัวนี้อย่างนิ่งเฉยจนไม่มีใครกล้าขยับตัวก่อนที่มันจะดำหายลงไปสู่ผิวน้ำอย่างเงียบเชียบและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าเกี่ยวกับปะที่มีคนเล่าต่อกันมาว่าเคยพบเห็นพวกมันปรากฏตัวออกมาอย่างไรก็ตามไม่มีบันทึกอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นนี้ใช่ปะของจริงหรือเปล่าหรือไม่ก็อาจเป็นสัตว์ชนิดอื่นที่พวกเขาจินตนาการไปเองด้วยความตกใจแล้วเล่ากันปากต่อปากจนเนื้อหาผิดเพี้ยนบางก็แต่งเติมเสริมเนื้อเรื่องกันเข้าไปเองบ้าง